สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนายฟีซอนวันนี้ผมมาพูดถึงการจอดรถในทางลาดชันด้วยเกียร์ธรรมดานะครับสังเกตดูว่าข้างหน้าของผมเนี่ยเป็นทางลาดชันก็ถ้าเป็น90 องศาเนี่ยมันสัก 3-5% ได้นะโดยประมาณนะโอเคสมมุติเราจอดในทางลาดชันเนี่ยผมดึงเบรกมือขึ้นสุดเลยนะนี่คือล็อกสุดท้ายแล้วปล่อยเบรกออกรถยังไหลนะครับเนี่ยโอ้โหเบรกไม่อยู่แล้ววิธีทำก็คือถ้าแบบนี้นะครับให้เราเข้าเกียร์แล้วก็สตาร์ทไปเลยนะครับก็คือเมื่อกี้ผมเบรกไม่อยู่นะครับเพราะว่าลมเบรกเนี่ยมันหมดแล้วนะครับก็ให้ตั้งสติอย่าตกใจนะครับไอจังหวะเมื่อกี้เนี่ยถ้าบางคนเนี่ยสติแตกนะครับจังหวะเมื่อกี้รถไหลอาจจะเบรกไม่อยู่ผมกดเบรกสุดเลยนะแต่รถยังไม่อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะดับเครื่องใหม่นะครับแล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นให้สุดนะครับให้ใช้เกียร์เนี่ยเป็นการเบรกไปเลยนะครับนี่สมมุติผมเอาเบรกมือลงเลยนะปึ๊บนี่อันนี้คือภาระไปอยู่ที่เกียร์หมดเลยนะครับก็คือเกียร์จะแข็งมากโอ้โหมีจังหวะที่ผมรู้สึกได้ว่าเหมือนกับไอ้กำลังอัดของเครื่องยนต์อ่ะมันรั่วทำให้รถเนี่ยมีการกระตุกเล็กน้อยนะครับอันนี้ถ้าไม่ชัวร์นะครับบางเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะมีการหลวมแล้วนะครับเหมือนอย่างเครื่องยนต์ของผมเนี่ยมันก็มีการแบบเนี่ยเหมือนอย่างเมื่อกี้ก็คือมีกึกไปบ้างสักช่วงหนึ่งนะครับให้ใช้เบรกมือช่วยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือก้อนหินไปดักที่ล้อนะครับอันนี้จะช่วยได้อีกหนึ่งอย่างนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับก็คือถ้าเกิดกรณีที่เลวร้ายที่สุดก็ให้หักพวงมาลัยไปทางที่คิดว่ารถจะหยุดนะครับเพราะว่าสมมติรถมันไหลนะครับนี่ครับเราจะไหลไปหาเสาไฟฟ้านะครับก็ดีกว่าไหลลงไปแล้วก็ไปชนกับรถใครก็ไม่รู้นะครับนี่นะครับแค่นี้นะครับวิธีแค่นี้นะครับก็จะช่วยให้เราจอดรถในที่ทางลาดชันอย่างปลอดภัยนะครับสำหรับเกียร์ธรรมดานะนี่ถ้าถอยพลาดนี่คือตกคลองเลยนะเคยมีมาแล้วนะที่ถอยจนตกลงไปในคลองเนี่ยการกลับรถนี่แหละตรงนี้แหละเป็นผู้หญิงนะครับขับไดฮัตสุมิราก็เข้าใจว่าเขาเอาขวดน้ำเอาของอะไรต่างๆเนี่ยวางไว้ข้างใต้พวกแป้นเบรกคันเร่งเนี่ยเวลาเหยียบเบรกแล้วไอ้ขวดน้ำนั่นแหละไปขัดเบรกเขาเองนะครับเลยทำให้รถไหลไม่หยุดนะครับก็ตีลังกาหงายชี้ฟ้ากันไปเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าอยากจะสนับสนุนค่าน้ำมันของผมก็แค่กด Subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโออันนี้นะครับก็ไปละบ๊ายบาย